car สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน Hello everyone Hello everyone ในวันที่เฮอริเคนจะมาพ่อใหญ่ยังพามาเดินเล่นริมหาดแล้วก็มีผู้คนบางส่วนที่อยู่เนาะเขาก็มาดูมาอะไรกัน เพราะว่ามันอีก 4-5 ชั่วโมงพายุมันจะเข้าเฮอริเคนแกก็บอกไม่กลัวไอ้เราก็กลัวเนาะมันก็ครั้งแรกของเราก็เลยมาเดินกับเขาน่ากลัวมากเลยคลื่นก็แรงเฮอริเคนน่าจะเป็นพายุที่แรงเนาะแรงกว่าพวกทอร์นาโดโรงแรมเงียบหมดเลยติดริมหาดน่าจะไม่มีคนดูคลื่นสิทะเลเป็นสีดำหมดแล้วพายุมันจะมาคนยังมานอนอยู่เลยเดินเล่นริมหาดกันมาแล้วน้ำขึ้นมาเรื่อยๆแล้วคนยังเดินเล่นริมหาดก็มีนะโอเค ready yes ลมแรงพายุเฮอริเคนมันกำลังมาทางนี้แหละHurricanes come from south but he swirls this way like this that's why we got wind blowing from other direction คนตรงนู้นก็เยอะไกลๆwe can surf right now ลมแรงมากฝนลงเม็ดไปปล่อยกำลังกลับแล้วพี่น้องเบิ้งเนี่ยคลื่นแรงมากพายุทอร์นาโดมันจะมาแต่คนนอนริมหาดอีกกันยังมีอยู่เนาะบางคนเขาก็ยานเนาะกลับแล้วจ้าคนอยู่โรงแรมก็ยังมีอยู่ที่เพิ่นซื้อไว้เนาะก็มีคนอยากมาเบิ้งเรื่อยๆแล้วจ้าเขาอยากรู้อยากเห็นพายุแห้งแค่ไหนแต่พอใหญ่พากลับแล้วลมพัดขึ้นมาแบบว่าแห้งมากเป็นตะย่านอยู่พี่น้องโรงแรมก็เงียบคือจังบ่มีคนอยู่แต่จริงๆข้างในมีคนอยู่นะมีคนอยู่มามืดละคืนก็แห้งแล้วพี่น้องคนที่บ่อพยพกับมีเนาะคนที่อยู่กับมีเขาก็อยู่ในบ้านคนที่อยากเห็นคลื่นอยากเห็นอีหยังเพิ่นกะเขาก็มาเบิ่งจังซี่เนาะว่าพายุมันแห้งแค่ไหนแต่ว่าอีกประมาณ 4-5 ชั่วโมงพายุมันจะมาถึงตรงนี้พ่อใหญ่ก็บอกว่ามีเวลาอยู่ก็เลยแบบพาขี่รถเล่นมาเบิ่งริมหาดว่ามันเป็นยังไงจังซี่เนาะตอนนี้ก็กำลังกลับกันแล้วพี่น้องรถคนก็มาจอดริมหาดริมอย่างหลายเบิ่งจากรถเรากะพวกคนรวยนั่นแหละเนาะ BM เบนซ์จังซี่เนาะบางคนก็กลับแล้วบางคนบ้านอยู่ริมหาดจังซี่ก็แพงเด้เนาะเพิ่นก็อยู่ในบ้านกันก็มีพี่น้องเพิ่นบ่ได้ไปไสเพิ่นขี่ข้านง่ายเพิ่นเนาะตอนนี้กากอยู่ในรถแล้วพี่น้องกำลังสิกลับกันแล้วพามาเบิ่งแป๊บเดียวลมมันเริ่มแห้งแล้วแสดงว่า
พายุมันเริ่มเข้ามาใกล้แล้วคนที่ยางอยู่กับมีแบบว่าบ้านเขาอยู่ริมทะเลนี่แหละเขาก็มาเบิงมาหยังกันพี่น้องจริงๆนี่รถในถนนนี่มันสิหลายเด้พี่น้องแต่ตอนนี้แบบว่าเขาอพยพไปเกินครึ่งแล้วเนาะมันก็เลยแบบหน่อยบางคนกับหัวแต่ไปมือนี่บางคนกับบ่ไปกับมีหลายอยู่จ้าคนที่บ่ไปเลยกับพักอยู่ห้องกับมีคนที่ไปกับมีเนาะเพิ่นกับบ่ได้บางคนกับย่านบางคนกับบ่ย่านเนี่ยสิเนาะแต่ว่าเขากับธรรมชาตินะเขาบ่รู้หรอกเนาะภัยธรรมชาติมันร้ายแรงแค่ไหนบางคนที่อยู่เขากับบ้านเขาหลังใหญ่เนาะทรัพย์สินเขาก็เสียดายยังสิล่ะพี่น้องถนนนี่เคยแบบรถแล่นหลายเด้อเพราะว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวเกาะมันเป็นเกาะคือจังเกาะภูเก็ตบ้านเฮาจังซี่ล่ะตอนนี้โล่งบักคักเลยพ่อใหญ่ก็อยากรู้อยากเห็นพามาดูคนรอบๆนี่ว่าเขาเป็นยังไงปั๊มน้ำมันกับปิดหลายทีเหรอเด้พี่น้องเดี๋ยว cross They open, but the windows covered by plywood. ว่าหันริมทะเลล้มประแข้งเลยคืนแบบใหญ่มากแล้วน้ำมันกระดำOh I think too many people still here Yeah, many people are staying, but they don't go outside. รีสอร์ทอ่ะพี่น้องคนอาจจะอยู่เยอะเพราะว่าเขาไม่อยู่หรอกเนาะบางคนกับบรูสิไปใส่ยังเสียยังอพยพไปกับจริงแต่ว่า Here too. ถึงเขาให้อพยพกับจริงแต่บางคนไปแล้วยังเสียค่าห้องค่ากินเนี่ยสิเนาะบางคนเขากับบ่ได้มีเงินทุกคนนะพี่น้องมันก็ใส่ใจหลายถามว่าเขาก็มีกันนั่นแหละแต่ว่าเขาก็ต้องคิดแบบว่าไปไหนมาไหนเดี๋ยวก็ต้องใส่ It's a food store. นี่กะห้างสรรพสินค้าเนาะเขากับปี๊ดนี่เอาไม้มากันก็จะมีรถแค่2-3 คันที่อยู่พี่น้องเอาไม้มาปิดหมดเลยนี่กันล้มกันอีหยังเนาะปิดละ Oh, liquor store is open. Let's get some vodka. พ่อใหญ่บอกร้านเหล้าเปิด Everything นะ is closed, but alcohol is open. That's good. This is America. I เงียบ love กริบเลยพี่น้องทุกที่รถนี่เต็มเลยเด้มองเนี่ย You want to go visit your friend it. My friend? bakery shop Where? บางคนกะบ่ไปเนาะนี่จูงหมามานั่งไว้รุ่นยางเล่นก็มีหน้าห้างอีกห้างนึงคลองก็I went no I went Grafton non head Yes. This is a Kruger in Hilton Head, not Bluffton. หลายคนหลายร้านเขาก็มาเก็บของเคลียร์อย่างนี้สิเนาะพายุมันแรงมันผัดโตะเตอะกระเด็นนะเสียนะพี่น้องบางร้านเขาก็เคลียร์เข่าไปไว้ Look, those shutters everywhere. เนี่ยเห็นปะเอาแผ่นสังกะสีแผ่นนี้อย่างมาปิดกระจกไว้ย่านกระจกมันแตกเนาะจริงๆรถมันสิหลายมากตรงนี้เนาะกลายเป็นแบบเมืองเงียบเลยมันติดริมหาดริมอย่างนี้สิเนาะคนเขาก็บ่อยากเสี่ยงบ่อยากหยังyour friend still open Let's see. รถผู้ใดเนาะคือหลายแถบ No, it's closed. See? French bakery is closed. Why the cars here? I don't know. มีรถบักหลายหนึ่งป้ายปิดร้านแล้วว่ามาเคลียร์ Let's get coffee somewhere. ล้มกะเริ่มม้าละพี่น้องล้มเริ่มม้าละเดี๋ยวอีก 2-3 ชั่วโมงร้านอาหารหลายร้านปิดเด้พี่น้องพญายร้องพาเขามาเบิงเด็กครอส No,
says open, and the lights on, so that means it's open. Let's เอา see. ร้านอาหารไทยเปิดพี่น้อง Yeah, people sitting. Let's go for coconut soup. All right. เรือนไทยครสหลายๆร้านมันปิดเนาะพ่อใหญ่ก็เลยพามากินร้านนี้ โอเคโซโกขับรถเล่นไปเล่นมากก็ได้เขามานั่งกินพี่น้องได้มากินอาหารร้านไทยพี่น้องรถข้างนอกเบิ่งนะฝนเริ่มตกแล้วล่ะเงียบลืมโชว์พี่น้องได้ก๋วยเตี๋ยวกินจนหมดเราหัวแต่คิดได้ ของพ่อใหญ่กินมัสมั่นเนาะมัสมั่น and Thai noodle กินจนอิ่มแล้วหัวแต่คิดพออิ่มแล้วก็สิกลับบ้านแล้วล่ะพี่น้องเอาละจ้าพี่น้องกำลังจะกลับบ้านแล้วหลังจากอิ่มอาหารเที่ยง What? I don't know what is tea. อิ่ม you full I'm full. Yes. Full of Thai food. ไข่ฟูเขาใหญ่กินไหนมัสมั่นเรากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเอาละจ้าพี่น้องฝนกำลังตกเลยจ้าจะมาแล้วเฮอริเคนจะมาแล้วเดี๋ยวต้องรีบกลับไปอยู่ในบ้านแล้วขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่กดติดตามแล้วก็รับชม You can say thank you for everyone for follow me and watching Thank you very much for watching him and and follow him. Thank you so much. Why I have to tell you all the time? Okay. Thank you very much again. Love you all. Bye. Bye bye. See you next